อู้ตกใจเบิดถืออุ้ยว่ามันนกกันมาเห็ดหยังว่าเราตัวตกใจพี่น้องอุ้ยสวยสวยครับตัวที่สามสวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วครับคลิปดักหนูเฮามาอีกแล้วกับขี้ใต้เหมือนเดิมนะจ๊ะโอ้อ่อนได้เวลาเราก็มาดักหนูเหยื่อขี้ใต้ครับช่วงนี้หมายไม่ห่อนว่าหันยางใส่บ่วงอยู่ยางหาไม้น้ำละโอ้เป็นตะดีดใส่มือแต่เกือบดีดใส่มือจะคว้างหรอว่าระวังเลยพี่น้องกลับไป ไว้แท้เลยทางมันเดือนออกมาจังใดก็ต้องเห็นทางงามๆเลยใส่บ่วงก่อนบ่วงผมใส่ไปละ3-4หลังไม้บ่ท่านเคยใส่จักเทียครับแต่ข้าเจ้าก็ใส่แล้วล่ะเห็นห้อยใส่อยู่เห็นห้อยถือกสะ2 สะครับทางมันดีเป็นจะใส่บ่วงเลยใส่บ่วงไปก้อนแล้วล่ะบ่วงเฮาว่าขาวๆนี่ฝุ่นยางใส่อ้อมสาเนี่ยนะพี่น้องสาเลยครับเนี่ยเห็นมองใดเป็นจะใส่ก็จะใส่ห้อยหนูแลนเที่ยวเตรียมอยู่นี่สาหน่วยใหญ่เติบที่2 สะยางใส่อ้อมนี่แหละโอ้อยู่ในสานี่แหละไปครับผมหาหมองใส่ก่อนทางมันจะกลับเสียแต่ใส่น้ำทางมาเรียนออกจากสระเดี๋ยวก็ใส่ก่อนครับห้อยแลนมาข่างต่อเนี่ยพี่น้องหลังสุดท้ายใส่กลับ8 หลังเพราะครับแต่ว่าบ่วงนี่โอ้ใส่หลายเลยโบลูเท่าใดบ่วงแต่ว่าเมิดเลยครับ30ขึ้น30-40ขึ้นครับบ่วงทางมันงามครับมันห้อยกระเจ้าใส่แล้วเดี๋ยวเป็นสองมาลุ้นกันเรียนมาขางนี่เรียนไปทั้งขางมันห้อยใหม่ๆอยู่เหนื่อยเลยย่างไก่มานี่ไปพี่น้องเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผมใส่บ่วงบักไก่เลยบุญพูนอ้อมสานี่แหละ2 หน่วยนี่ยาวๆเลยครับผมสวัสดีครับพี่น้องดีเกคนเก่ากลับมา โอ้เสียงดีเกยังไหนว่าดีครับแต่จะได้เป็นตลกแทนอยู่ดอกเป็นจะพระเอกดอกพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีย้ำเสาๆครับห้อยหนูออกจากท่อนี่ตัวนี้นี่ทางมันแหลนอู้โดนครับผมหลังแรกครับโดนเลยไอ้หนุ่มคนนี้ครับบ้าไปแล้วครับผม
ยิงไปแล้วครับ1-0ครับบ่าวหลายใหญ่ห้างเปิดขึ้นมาได้เลยพี่น้องครับนี่เป็นไดเนี่ยมันยากเกินหันหนา เนี่ยพี่น้องครับให้มันใส่บ่วงถือกมุนเอเล่ยังไงมา6 โมงกลัวเปิดประเดิมขึ้นมากับใส่เลยครับลูกหนูพกตัวงามๆตังแรกแขกมันเหยื่อขี้ใต้มือนี้ต้องบอกว่าใส่บ่วงหลายครับพี่น้อง ขออภัยครับผมทางมันงามไหมผมเลยเน้นไปใส่บ่วงกับสิมีอยู่ประมาณ8 หลังแรกโดนเลยครับผมไปคุณครับขาวๆมันบ่วงเขาเจ้าใส่ไปแล้วล่ะผมใส่น้ำก้นเพิ่นเอาย่างกายกลับพี่บ่ถือครับโดนหนูบ่แลนเพราะว่าใส่บ่วงไว้มันอยู่คือเก่าหนูบ่แลนเลยพี่น้องเขาเจ้าใส่ไปแล้วอย่างน้อยทางนั้นคือหายใส่งัวสื่อคือหาย โบเรียนครับผมทางงามทางฟังนี่แบบสะว่าจำหม่องบ่ได้อีอะฟังนี่มันมีหนูอ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปฟังพุ่นครับจังทางหมกยางงามเลยจะใครเอากลับไปใส่ฟังพุ่นหนูนบริเวณฟังนี่หรอวะนี่โอ้น้ำหมอกไปคักแค่เปียกเวดกางเกงพี่น้องบรรยากาศหมอกน้ำมือเสาหมอกหรือควันพี่เบิร์ดธงชัยพี่ฟังพี่มันงามครับทางนี่โอ้ยแปลนมาคักใส่บ่วงไว้หาหลังใส่กลับไปหาหลังบ่วงไม่ได้นับเลยใส่หลายบอกเลยว่าใส่หลายอะไรจำว่าได้หรอไปว่าจะของใส่หมดเลยเนี่ยเพียบางทาง
ทางเรียนลงไปนี่นะครับนี่ก็แต่ว่ากับมีห้อยข้าเจ้าใส่ลืมบ่วงไปกับมีจำว่าได้เดี๋ยวว่าใส่อย่างเมืองเอาโอ้ซื้ออยู่ซื้อให้เขาจากตัวบ่นี่งัวม้าเลยตัวนี้งัวพานเลยพี่น้องนี่บ่วงข้าเจ้าลืมใส่บ่วงคนบักใหญ่พานอยู่ครับพานอยู่บ่ถือกอียพูนพี่ครับผมพาบ่วงออกมาพี่กลางให้หน้าพี่โอ้โหพี่น้องเดี๋ยวขอจัดการกันเลยครับประอยากทายต่อมันเป็นอยู่ในการกับตัวว่างหันมานี่พี่น้องประอยากทายตอนนั้นเป็นครับมีปัญหาเก็บจานที่2ครับมึงไม่เปียกมันนี่จนมุนหมดนี่ผมจำไม่ได้เลยว่าผมใส่บ่วงไว้คือใดเพราะว่าผมว่าได้เห็ดไม้ไว้ยังไงไปลืมเนี่ยจำได้เนี่ยปกติเป็นธรรมดาครับแต่ว่ากลับนี่ลืมไม่ได้แต่กลับนี่อะไรตัวเกือบลืมแล้วพี่น้องบ่วงหลังนี่ใส่บ่วงไว้หลังหนึ่งอย่างนี้โอ้สิเป็นหลังนี่ครับนี่ที่มันพาไปนี่จำได้อยู่พาไปพุ่นละบ่วงหลังนี่แหละนี่ผมเสียบไว้นี่จำได้อยู่บ่วงหลังนี่มีอีกหลังอื่นบ่ตรงนี้นะ2 แต้มยาวไปนกนี่ยังนกว่าจอบกินหนูติแถวนี้ไปใส่บ่วงบ่เนาะโอ้กลับมันบ่เข่าพี่น้องกลับบ่เอาเลยครับเอาตะหลังเนี่ยตกใจเบิดถือว่ามันนกกันมาเห็ดหยังว่าเราตัวตกใจพี่น้องใสสวยครับตัวที่3จะมาถือมาจะใสล่ะน่าที่เป็นแถวๆนี้แหละครับผมตัวที่3ตัวงามเลยพี่น้องเดี๋ยวคอยจัดการกันเด้โตงามเลยพี่น้องครับตัวที่3เฮาหน้าไข่ทุ่มครับที่บ่วงเฮานี่ผมเอากลับมาใส่ไว้มีคลิปหนึ่งที่ผมใส่ตอนกลางเว้นใส่แล้วถือเลยผมก็ลืมสังเกตหน้าหนูมันไข่มีพี่น้องว่าถ้าหนูมันโดนมันไข่แบบนี้นี่เป็นไข่แต่ว่าตัวนั้นประมาณไม่ถึง10 นาทีกับไข่กันนี่พี่น้องครับมันขึ้นมันแล้วแต่โตขึ้นหรอวะผมว่าแป๊บเดียวกับไข่ขึ้นกันเนี่ยผมเคยเจอแล้วว่าถึง10 นาทีกับหนาไข่ได้ครับบางตัวเหมือนขึ้นหนาบ่ไข่กับมีมันแล้วแต่โตหนูขึ้นเพราะฉะนั้นฟันพงมาได้ว่า ข้าวเดียวมันหนาไข่บ่หนาไข่อะบอกมาละงงเจ้าของจะมาบอกอย่างนาบวมนะครับพี่น้องครับง่ายๆได้นาบวมก็ถือข้าวเดียวกับบวมได้ผมเคยเจอแล้วโดนบ่บวมกับมี
นี่แหละประเด็นที่สิบอกให้ฟังคืองงๆผมไปบอกว่างงเจ้าของ3 แต้มครับแจ๋วลุยต่อขออภัยครับตะเว้นขึ้นแล้วหรือของไงแล้วบ่วงจักจะว่าหลังได้เป็นหลังได้ จักจำได้จำไม่ได้หังไส้หมูมัวไปบ่เห็ดหมายคือเพิ่นเน้นเห็ดไม้เน้นเห็ดบ่วงไม้เอาบ่เน้นเห็ดหมายกลับมันบ่เอาใครตัวเขาเน้นใส่บ่วงมื้อนี้เต็มไม่เต็มมือแล้วพี่น้องวางอันนี้กันเนี่ยเต็มมืออยู่โอ้ยมันพานอยู่ตัวนี้หมองบ่งามกับไฟหลายๆเลยพี่น้องผมได้บ่วงหมากหลายเลยหมองบ่งามหมองบ่คือทำไม่เน้นทำหมายเน้นทำใหม่ครับบ่วงเขา หายก็หายไปที่ผมว่าอยากหมายก็คือคนเห็นครับพี่น้องว่าเป็นแค่เขาได้เห็นเราไม่เห็นซื่อๆได้พี่น้องเอานะครับถ้าขนาดบ่หมายก็ยังหายอยู่เนาะนี่แถวบ้านผมไม่ต้องห่วงเด้อเห็นหมายดีๆเปียงเสีย ถ้าขนาดบ่หมายยังเสียเนาะนับภาษาอย่างกับเป็นไม้ไว้เขาเห็นเลยสมองล้วนๆครับสมองจำเอาดักอินตึงเลยพี่น้องกับดักไหมเมื่อแล้วครับพี่น้องต่อไปกับเป็นการย่างไล่หากับดักขึ้นครับกับดักในครบแล้วล่ะแต่ว่าสิย่างไล่เมืองบ่วงคิดว่าอาที่ลงเดืออยู่ถ้าต้องเชื่อหนูถือไปอยู่กลางให้หน้ากับมีเลยเพราะว่าเขาไม่ได้นับไปครับพี่น้องไปสรุปผลงานกันโอ้ยเปียกเหมือนพี่น้องช่วงนี้มากมือใดเปียกมือนั่นยามหนูยามมือเศร้าไม่ห่วยคือออกมาได้3 แต้มครับผมพี่น้องกับผลงานบ่วง2ตัวบกงามเลยตัวนี้กับหลังหนึ่งบ่วง2ครับน้อยๆมันขนาดได้น้อยๆยังสิมีแต่ไข่มันเต็มท้องเลยเนี่ยรุ่นจังเสียเห็นอย่างกินกระแสบครับหนูย่ำนี่พี่น้องครับบ่อยากเสิร์ฟบ่ต้องเสิร์ฟยากเน้นบ่วงช่วงนี้แถวนี้ไม้นี่นะครับเน้นม่วงกับใส่แค่8 หลังตีตัวเดียวหลังแรกเลยงามวันนี้แพงมันขึ้นแล้วตัวนี้ย่างไปบ่เห็นเนาะตกใจหมดสงสัยใส่รีจ่อยอยู่ตัวนี้เพราะว่าผมนุ่มสวยสวยเก๋อยู่พี่น้องนี่เป็นเพียงเป็นอย่างขึ้นไม้อยู่นี่ผมมอกับหนีบมันไว้ด้วยครับผมหนาไข่หนูตัวนี้ถือบ่วงเห็นว่าตัวนี้ถือบ่วงมดขึ้นกับบ่ไข่เลยพี่น้องปกติมันแล้วแต่โตแล้วแต่ว่ามันหัดแห้งหัดไหลขึ้นกับจุดที่มันหัดบ่วงหัด
ผมมาบ่เกี่ยวกันหรอกถือกโดนถือกโดนหรือว่าถือกว่าโดนหนากระบวมได้อันนี้เป็นข้อสังเกตผมนะครับ ตามประสบการณ์3 แต้มพี่น้องครับ สวยแล้วมื้อนี้มาสวยเลยตัวนี้มา6 โมงกว่าๆอยากให้พี่น้องเมืองแก่งๆครับยังไงก็ฝากไว้น้ำแน่เด้อช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาผู้ใดชื่นชอบคลิปดักหนูล่าหนูกะกดติดตามไปเลย มีให้เมืองซูมือครับการันตีเลยลงซูมือเพราะว่าผมได้ซูมือครับ ได้น้อยได้หลายอันอีกเลี้ยงหนึ่งแต่ว่าว่าเลี้ยงได้ซูมือครับพี่น้องครับลงซูมืออ่ะฝากทั้ง Facebook แฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube 3 แต้มเอาแค่นี้แหละบ่หลายดอกหาซูมือเดี๋ยวมันสิบ่มีให้หาอีกเอาหลายทีเดียวดาบแนวหมดก็บ่ได้หาให้พี่น้องเดี๋ยวเมืองกันโดนๆเพราะฉะนั้นเขาเอามือละน้อยเอามือละซ้ำนี่แหละพี่น้องครับบ่ได้เอาหลายๆทีเดียวจบเอามือละโต2 โตไปครับขอบคุณหลายๆครับเจอกันไว้คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผมโอ้โหบรรยากาศตอนเช้าๆกับความหมานของผู้ชายคนนี้แจ๋ว3 แต้มงามๆ